รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยMy Cooking School 101 กับบทเรียนพื้นฐานง่ายๆนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านและคนที่รักในการทำอาหารครับและวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่เราจะมาทำของหวานกันครับกับแป้งโดสูตรง่ายๆและแป้งโดที่ผมจะนำมาฝากในวันนี้นะครับมีชื่อเรียกว่า Choux Pastry ครับ Choux Pastry สูตรนี้มีความพิเศษตรงที่ว่าสามารถนำไปอบก็ได้หรือจะนำไปทอดก็ได้ปกติแล้วนะครับเจ้าแป้ง Choux Pastry ตัวนี้เนี่ยนะครับบางสูตรเขาก็จะใช้แป้งเค้กบางสูตรใช้แป้งอเนกประสงค์บางสูตรใช้น้ำบางสูตรใช้นมสูตรของเราจะใช้อะไรต้องติดตามชมครับและบทเรียนในวันนี้ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Choux Pastry ครับChoux Pastry สูตรแรกที่เราจะทำนะครับเป็นสูตรที่เหมาะกับการนำไปอบครับแต่ตอนนี้เรามาดูส่วนประกอบก่อนละกันนะครับว่าส่วนประกอบของแป้ง Choux Pastry มีอะไรบ้างเรามีเนยนะครับ120 กรัมแล้วก็แป้งเค้ก120 กรัมเช่นเดียวกันนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีเกลือครับผมเราจะใช้ทั้งหมดประมาณครึ่งช้อนชานะครับมีน้ำสะอาด200มิลลิลิตรไข่เนี่ยเราจะใช้ทั้งหมด200 กรัมครับผมแนะนำว่าให้เราตอกแล้วชั่งน้ำหนักไว้ก่อนเลยครับเราตีให้แหลกเลยครับเสร็จแล้วเราก็ตวงออกมานะครับซึ่งเราจะใช้แค่200 กรัมครับเกือบ4 ฟองนะฮะไข่ที่เหลืออยู่นิดๆไม่ต้องทิ้งนะครับตอนหลังเราจะเอามาเจือน้ำเล็กน้อยแล้วเอาไว้ทาหน้าขนมครับตอนนี้ส่วนประกอบของผมในการทำ Choux Pastry พร้อมแล้วครับวิธีการทำก็แสนง่ายครับเราต้องมีหม้อใบย่อมๆนะฮะแล้วเราก็จุดไฟครับใส่น้ำเปล่าลงไปครับเกลือครึ่งช้อนชานะครับใส่เนยตามลงไปครับใช้ไฟแรงได้เลยนะครับเคล็ดลับในการทำแป้งสูตรนี้นะครับเนยต้องละลายดีครับหลังจากที่เนยละลายดียกออกมาจากความร้อนก่อนครับอันนี้เป็นแป้งเค้กที่ร่อนแล้วนะครับใส่ลงไปทั้งหมดเลยครับใช้ช้อนไม้ครับคนครับแป้งจะเริ่มจับตัวกันนะฮะเป็นก้อนๆตัวแป้งโดตอนนี้นะครับจะมีลักษณะหน้าตาคล้ายๆกับมันบดนะครับเขามีศัพท์ทางเทคนิคเรียกว่าปานาทนะครับเราจะนำเจ้าปานาทกลับไปตั้งไฟอีกเล็กน้อยครับเพื่อให้แห้งขึ้นประมาณสัก30 วินาทีจนก้นหม้อมีลักษณะเคลือบเป็นแผ่นคล้ายๆฟิล์มบางๆครับส่วนประกอบต่อไปนะครับที่เราจะใส่ก็คือไข่นะครับเนื่องจากว่าหม้อเขามีความร้อนดังนั้นเราถ่ายแป้งออกมาใส่ชามอีกใบคนนิดนึงให้ความร้อนเนี่ยระบายออกไปหน่อยหลังจากนั้นเราจะต้องนำ2 อย่างนี้มาผสมกันเทพรวดลงไปทีเดียวผสมยากครับวิธีง่ายๆก็คือว่าใส่ทีละนิดก่อนครับแล้วก็คนอย่างรวดเร็วตัวแป้งก็จะอุณหภูมิตกลงมาแล้วนะครับค่อยๆใส่ทีละนิดไปเรื่อยๆครับถ้าเราใส่หมดเนี่ยจะคนให้เข้ากันยากนะครับแล้วครับไข่ของเราใส่ลงไปหมดแล้วนะฮะลักษณะของตัวแป้งที่ใช้ได้แล้วนะครับจะมีลักษณะนี้ครับจะต้องมีลักษณะที่เงานะฮะแล้วก็เนียนเวลาที่เรายกขึ้นมาแล้วนะครับเขาจะย้อยและมีลักษณะทิ้งตัวลงมาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับเรียกว่าไม่เหลวเกินไปไม่เหนียวเกินไปเวลาที่เราขึ้นรูปแล้วมันจะอยู่ทรงได้นะครับสำหรับแป้งชูแบบที่เหมาะกับการอบซึ่งเป็นสูตรแรกของเราในวันนี้ผมจะนำมาขึ้นรูปทั้งหมด3แบบด้วยกันนะครับโดยที่ว่าผมจะเริ่มต้นทำ2แบบก่อนเนื่องจากว่า2แบบแรกเนี่ยใช้เวลาในการอบเท่ากันครับแบบแรกที่เราจะขึ้นรูปก็คือเอแคลร์ครับผมในการขึ้นรูปเอแคลร์นะครับผมจะใช้หัวบีบที่มีลักษณะเป็นดาวอย่างนี้ครับหยักๆและแบบละเอียดนะครับมีเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่1 เซนครับเราใส่ลงไปในถุงบีบนะครับตัดปลายเล็กน้อยครับถาดอบรองด้วยแผ่นซิลิโคนหรือกระดาษไขก็ได้นะครับในการบีบเอแคลร์นะครับเราจะบีบเป็นแท่งยาวๆครับผมประมาณสัก6 หรือ 8 เซนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแบบที่2นะครับผมจะใช้หัวบีบที่มีลักษณะกลมแบบนี้นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.2 เซนนะครับเราจะทำเป็นขนมที่มีชื่อว่า profiterole นะครับ
ตอนนี้เราอาจจะมีคำถามนะครับว่าแต่ละรูปทรงเนี่ยมันต่างกันแค่รูปร่างหรือว่าส่วนอื่นด้วยจริงๆแล้วตัวไส้ไม่เหมือนกันนะครับขนาดทั้ง2ตัวนี้มีขนาดที่เท่ากันนะครับดังนั้นเราสามารถเข้าอบพร้อมกันได้ครับ Profiterole นะครับเราบีบง่ายๆครับลงตรงๆได้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับไข่ที่เราเหลือนะฮะเมื่อกี้เกริ่นไว้แล้วว่าเราจะมาทำเป็นตัว egg wash นะครับหรือเอาไว้เป็นทาหน้าขนมนะครับเราผสมน้ำลงไปนะครับประมาณ1เท่าครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับเพื่อเจือจางเขานิดหนึ่งนะฮะตัว egg wash นี่เขาจะช่วยทำให้หน้าขนมเนี่ยมีสีที่สวยขึ้นนะครับทั้ง2ตัวนะฮะไม่ว่าจะเป็น Eclair Profiterole พร้อมเข้าเตาอบแล้วเตาอบนะครับเราใช้โปรแกรมใบพัดแล้วก็ตั้งไว้ที่190องศานะครับเวลาที่ใช้ในการอบนะครับใช้เวลา20นาทีครับ20นาทีแล้วครับแป้งชูของเราเรียบร้อยแล้วทั้ง2อย่างเนี่ยใช้เวลาเท่ากันนะครับก่อนที่เราจะนำไปใส่ไส้นะครับตัวแป้งนะครับที่เวลาเราอบออกมาครับจะมีลักษณะเบาๆฮะเพราะข้างในจะเป็นโพรงอากาศครับแล้วก่อนที่เราจะนำเจ้า Profiterole แล้วก็ Eclair มาใส่ไส้นะครับเราจะต้องพักให้เย็นดีก่อนครับสำหรับเจ้า Profiterole ลูกกลมๆแบบนี้นะครับเขามีวิธีการรับประทาน2รูปแบบครับรูปแบบแรกง่ายมากครับข้างในเนี่ยจะใส่ไส้ของครีมสดลงไปซึ่งครีมสดตัวนี้มีชื่อว่าครีมชองติยี่นะครับวิธีการทำง่ายแสนง่ายอีกวิธีหนึ่งก็คือจะใส่ไอศครีมไว้ด้านในนะครับเริ่มต้นจากวิธีแรกก่อนแล้วกันครีมชองติยี่นะครับสูตรง่ายมากครับเรามีวิปครีมมีน้ำตาลไอซิ่งครับใส่ลงไปเลยแล้วก็แต่งกลิ่นให้หอมด้วยวานิลาเล็กน้อยครับหลังจากนั้นเราก็ตีให้ตั้งยอดดีครับเอาละครับครีมของเราตั้งยอดดีแล้วครับจะมีลักษณะที่เป็นปลายแหลมๆแบบนี้นะครับวิปครีมที่จะตีให้ตั้งยอดได้แบบนี้นะครับจะต้องมีอุณหภูมิที่เย็นจัดนะครับสำหรับการใส่ไส้เข้าไปนะครับเรามี2วิธีครับวิธีแรกนะครับเราก็จะเอาอะไรก็ได้นะครับแหลมๆเจาะตรงก้นนิดนึงให้เขาเป็นรูแบบนี้ครับแล้วเราก็ใส่ครีมในถุงบีบใช้หัวบีบยาวๆแบบนี้ครับแล้วก็เจาะเพื่อบีบไส้เข้าไปด้านในวิธีที่2นะครับง่ายกว่าครับเป็นวิธีที่ทำได้รวดเร็วก็คือเราหั่นครึ่งแป้งเลยครับผมลักษณะนี้นะครับแป้งด้านในเนี่ยจะมีลักษณะเป็นกลวงๆแบบนี้ที่พร้อมไว้ให้เราใส่ไส้เข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับในรูปแบบแรกเลยครับซึ่งเราจะใส่ครีมชองติยี่ที่เราเพิ่งตีเข้าไปข้างในนะครับโอเคถุงบีบมาจะใช้ช้อนตักก็ได้นะครับหรือจะใส่ถุงบีบก็จะได้ทำรวดเร็วมากขึ้นครับผมเราสามารถเสิร์ฟได้กับเบอร์รี่สีสวยๆนะครับเพิ่มความน่ารับประทานผมจะราดซอสตัวนี้นะครับแคลมลองแกลสจากบทเรียนคัสตาร์ดของเราถ้ายังจำกันได้นะครับหรือว่าเราจะเลือกเสิร์ฟอีกรูปแบบหนึ่งเย็นๆนะครับโดยการเสิร์ฟกับไอศครีมวานิลานะครับวิธีทำนะฮะง่ายมากสามารถเข้าไปชมได้ในตอนของคัสตาร์ดนะครับเราใส่ไอศครีมวานิลานะครับสกู๊ปเล็กๆลงตรงกลางครับแล้วก็ปิดฝาด้านบนแบบนี้ครับถ้าเผื่อเราต้องการทำไว้สำหรับงานเลี้ยงขั้นตอนนี้เราสามารถทำล่วงหน้าไว้ได้นะครับแล้วเราก็นำกลับไปแช่ช่องแข็งครับถ้าเราไม่อยากให้ไอศครีมของเราละลายเราก็ควรจะเอาแป้งโดไปแช่แข็งก่อนครับเสร็จเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือ Profiterole ทั้ง2รูปแบบครับที่เราสามารถทำได้ครับสำหรับตัว Eclair นะครับผมก็จะทำตัวครีมตัวนี้นะครับครีมพาติสเซอรี่ซึ่งสามารถรับชมได้ในตอนของคัสตาร์ดเช่นเดียวกันนะครับเวลาที่เราบีบเนี่ยเนื่องจากว่าตัว Eclair มีลักษณะยาวใช่ไหมครับเราต้องใช้หัวบีบแบบนี้ช่วยครับเจาะเข้าด้านข้างๆนะครับให้เป็นรูก่อนครับแล้วก็ดันเข้าไปให้สุดแล้วค่อยๆบีบครีมลงไปนะครับเวลาที่ครีมเต็มเนี่ยนะครับเขาจะมีแรงต้านครับเราก็ค่อยๆดึงออกนะฮะ
มันจะเป็นเรื่องทริกกี้นิดหนึ่งนะครับเวลาที่เราบีบเนี่ยเราต้องบีบให้เต็มนะครับบางคนเนี่ยถ้าเกิดใส่เข้าไปไม่ลึกเนี่ยครับอาจจะมีครีมแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองครับวิธีการเช็คง่ายๆคุณผู้ชมลองดูนะครับอันนี้เป็นตัวที่เราบีบครีมแล้วอันนี้ยังไม่บีบนะครับถ้าเกิดเราเอามาชั่งเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ8 กรัมนะครับตัวที่บีบครีมเข้าไปแล้วเนี่ยน้ำหนักต้องเพิ่มขึ้นเยอะครับ34 กรัมครับแปลว่าครีมของเราเนี่ยแน่นชิ้นแน่นอนครับวิธีการจบเอแคลร์ง่ายๆนะครับเราสามารถละลายช็อกโกแลตคอมเพลด์นะครับซึ่งสามารถแข็งตัวได้ง่ายนะฮะแล้วก็มาแต่งด้านบนครับทาลงไปแบบนี้นะครับเรียกว่าเคลือบด้านบนให้สวยงามแล้วกันนะครับแล้วถ้าเผื่อเราอยากทำให้เป็นลวดลายนะครับผมจะใช้ช็อกโกแลตสีขาวครับผมใช้ไม้ปลายแหลมนะครับกรีดให้เป็นลายสวยงามครับโอ้โหก็แล้วแต่ความสร้างสรรค์ลวดลายที่เราอยากได้เลยนะครับและสำหรับขนมตัวนี้นะครับเป็นแป้งชูที่เรานำไปอบในทรงยาวๆมีชื่อเรียกว่าเอแคลร์ครับเสร็จไปแล้ว2ตัวนะครับซึ่งเราใช้แป้งชูแบบอบตัวที่3ใช้แป้งตัวเดียวกันสูตรเดียวกันเลยนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือว่าเราจะทำชิ้นใหญ่กว่าดังนั้นหัวบีบของเราเนี่ยครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 1.5 เซนนะครับชูตัวนี้นะครับมีชื่อว่าชูโอกาเกแลนครับด้านบนเนี่ยจะเป็นแป้งคล้ายๆแป้งคุกกี้กรอบๆนะครับซึ่งส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เป็นจุดเด่นของแป้งชูตัวนี้ครับสำหรับตัวแป้งคาเกแลงนะครับเราจะใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์50 กรัมใส่ลงในโถผสมเลยครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย40 กรัมใช้ที่สับแป้งนะครับคนๆนิดนึงให้เข้ากันแล้วก็ค่อยใส่เนยเย็นลงไป40 กรัมครับใช้ที่สับแป้งสับเข้าไปครับให้ส่วนผสมเนี่ยผสมให้เข้ากันมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆแล้วค่อยปาดให้เป็นเนื้อเดียวกันก่อนที่เราจะเทลงบนกระดาษไข2 แผ่นแล้วก็รีดให้บางมีความหนาประมาณ2 มิลลิเมตรครับนำไปแช่เย็นครับระหว่างที่ตัวแป้งคาเกแลงของเราอยู่ในตู้เย็นนะครับเราก็เตรียมบีบตัวชูไว้ก่อนได้เลยครับชูตัวนี้จะมีลักษณะใหญ่เล็กน้อยนะฮะก่อนบีบนะครับเพื่อการทำงานง่ายๆนะครับเราอาจจะบีบตัวแป้งไว้ที่มุมนิดนึงครับเพื่อไม่ให้เจ้าเนี่ยนะครับแผ่นซิลิโคนเคลื่อนไปเคลื่อนมานะฮะจะได้มีตัวเหมือนเป็นกาวล็อกครับเอาละเราบีบขนาดไหนนะครับลองดูต้องใหญ่กว่า Profiterole นะครับประมาณสักเท่านี้ก็ได้ครับเอาละแป้งชูที่เหลือนะครับถ้าเรายังไม่ใช้อย่างที่บอกนะครับเราสามารถเก็บไว้ได้ครับตอนนี้เจ้าตัวหน้าที่เป็นคุกกี้กรอบหรือว่าคาเกแลงนะครับของเราก็เรียกว่าแข็งพอที่จะตัดเป็นชิ้นเป็นอันได้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำแปะด้านหน้ากันเลยครับแข็งตัวดีแล้วนะครับเอากระดาษลอกออกลอกเสร็จแล้วพลิกด้านนิดนึงนะครับลอกอีกด้านหนึ่งด้วยเวลาที่เราตัดแล้วจะได้ออกมาเป็นชิ้นเป็นอันง่ายๆครับตัดเป็นลักษณะวงกลมนะครับลักษณะนี้ครับเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาแป้งคุกกี้ตัวนี้ครับวางลงไปที่ผิวหน้าครับแล้วล่ะครับเราไม่ต้องทาเอ็กวอชไม่ต้องทาไข่เจือน้ำใดๆทั้งสิ้นเพราะหน้าด้านบนจะมีลักษณะเป็นเหมือนแป้งคุกกี้ครับเข้าอบเลยครับสำหรับตัวนี้นะฮะเราจะใช้เวลานานกว่าเพราะชิ้นใหญ่กว่าใช้เวลาทั้งหมด30 นาทีครับ30 นาทีผ่านไปนี่นะฮะตัวแป้งคุกกี้ด้านบนเช่นเดียวกับชูที่เราอบทุกตัวนะครับก่อนที่เราจะมาใส่ไส้เราต้องพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับสำหรับตัวไส้นะครับแล้วแต่เราเลือกเลยครับเราจะใส่เป็นตัวครีมชองติยี่ก็ได้นะครับหรือจะใส่ตัวครีมเดปโพแมตจากตอนคัสตาร์ดของเรานะครับก็ได้เช่นเดียวกันครับเนื้อด้านในนะครับจะมีลักษณะกลวงๆแบบนี้นะครับพร้อมที่จะให้เราใส่ไส้ชูน่ารักของเรานะครับโอ้คาเกแลงวันนี้ผมขอใส่เป็นนี่นะฮะครีมเดปโพแมตครับเราอยากจะทำเป็นรสชาติอย่างอื่นก็ได้นะครับจะชาเขียวจะสตรอเบอรี่จะช็อกโกแลตกาแฟถ้าเราเก็บไว้นานนะครับตัวคุกกี้จะนิ่มนะฮะดังนั้นสูตรนี้จริงๆแล้วเราไม่ควรจะเก็บเกิน1 วันครับเอาฝาด้านบนมาปิดนะครับเพื่อโชว์ลายคุกกี้ของเราครับเสร็จแล้วเราก็จัดลงบนจานสวยๆที่เราชอบนะฮะ
โรยน้ำตาลไอซิ่งเล็กน้อยที่ผิวหน้าก็ได้นะครับและนี่ก็เป็นชูเพสทรีแบบที่เรานำไปอบอีกตัวหนึ่งนะครับชูตัวนี้มีชื่อว่าชูโอคาแกแลงครับทำชูเพสทรีแบบที่เข้าอบไปแล้วนะครับสูตรนี้เราจะนำมาทำแบบทอดครับความแตกต่างของสูตรมีเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับ1ก็คือตัวแป้งจากที่เราใช้แป้งเค้กเราเปลี่ยนมาเป็นแป้งขนมปังซึ่งมีความเหนียวมากกว่านะครับไข่ไก่160 กรัมครับและสำหรับแป้งชูตัวนี้นะครับผมจะปรุงรสด้วยกลิ่นวานิลาครับแล้วก็ผิวส้มครับแป้งชูตัวนี้นำมาทำโดนัทในรูปแบบสไตล์ของสเปนนะครับที่มีชื่อว่าชูโรครับแป้งขนมปังเราใช้120 กรัมตัวแป้งขนมปังนะครับเขาจะมีกลูเตนที่สูงกว่ามีโปรตีนที่สูงกว่านะครับดังนั้นก็จะทำให้เจ้าตัวโดนัทที่เรียกว่าชูโรเนี่ยมีความเหนียวกว่าเจ้าตัวแป้งชูครับวิธีการทำแบบเดิมเลยครับเราจะใส่ผิวส้มลงไปครับพอเข้ากันดีแล้วนะครับเราค่อยๆใส่ไข่ครับแล้วครับเราลองมาสังเกตตัวแป้งของเรานะฮะตัวแป้งของสูตรนี้เนี่ยนะครับเขาจะมีความหนากว่าสูตรแรกที่เราจะทำนะครับเวลาที่เราตักขึ้นมาแล้วส่วนประกอบจะมีลักษณะคล้ายๆเป็นมันฝรั่งหรือเป็นมันบดอยู่นะครับหัวบีบของชูโรจะมีลักษณะนี้ครับจะเป็นรูปเหมือนรูปดาวมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ1 เซนนะครับเราจะต้องทอดในน้ำมันที่เราใช้ทอดต้องเป็นน้ำมันที่ทนความร้อนได้แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะครับบีบแป้งลงไปครับผมแป้งจะมีลักษณะเป็นเส้นยาวๆนะครับแล้วก็ตัดครับผมแล้วครับหลังจากที่เราทอดเสร็จนำออกมาพักเนี่ยนะครับเราจะนำลงไปคลุกในน้ำตาลที่ผสมอบเชยนะฮะสำหรับตัวชูโรนะครับเราใช้น้ำมันที่150 องศาจะทอดเป็นเวลา4 นาทีครับพอผ่านไป2 นาทีนะฮะเราค่อยกลับด้านนะครับเพื่อให้ชูโรมีสีที่เท่ากันนะครับว้าวระหว่างที่ทอดนี่นะฮะต้องบอกว่าที่สัมผัสได้เลยนะครับก็คือกลิ่นหอมของส้มครับเพราะว่าผิวส้มเวลาที่เขาโดนความร้อนแล้วเขาจะยิ่งหอมนะครับเรานำออกจากน้ำมันนะครับเสด็จน้ำมันครับหลังจากนั้นพอเขาไม่ร้อนเกินไปนะครับเราเอามาใส่น้ำตาลอบเชยเนี่ยแหละครับโรยให้เคลือบดีครับชูโรปกติแล้วนะครับเรารับประทานแบบนี้เลยก็ได้นะฮะแต่ถ้าเป็นคนสเปนเนี่ยนะครับเขาจะชอบรับประทานเป็นอาหารเช้าเขาจะเสิร์ฟกับซอสช็อกโกแลตร้อนๆได้นะครับเอาละเวลาที่เราทำแป้งชูเพสทรีแบบที่ใช้ทอดเนี่ยนะครับแล้วเราเกิดทำเยอะๆเหลือขึ้นมาเมนูนี้เป็นการทอดแป้งชูที่ผลประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะครับผมทำขนมที่มีชื่อว่าชูโรพ็อปชูโรพ็อปเก็บได้นานแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเก็บได้นานเพราะอะไรนะครับก่อนอื่นผมจะนำไปทอดครับทอดลักษณะเดียวเหมือนการทอดชูโรเลยครับบีบเป็นเส้นยาวๆเลยนะครับใช้กรรไกรตัดครับให้เป็นชิ้นเล็กๆทอดให้สุกดีครับเวลาที่ใช้ในการทอดนะครับเท่ากับชูโรเป๊ะฮะเราปิดไฟนะครับแล้วก็ตักขึ้นมาครับพักบนตะแกรงก่อนสัก30 วินาที45 วินาทีนะครับแรงบันดาลใจของการทำด้วยเทคนิคนี้นะครับก็มาจากขนมปังแบบไทยๆครับที่เวลาเขาเอาไปทาน้ำตาลแล้วก็ไปอบนานๆจนกรอบๆนะครับพักให้เย็นตัวลงเล็กน้อยนะครับหลังจากนั้นนะฮะก็เอาลงมาใส่ชามผสมครับเราจะทำให้เจ้าชูโรแท่งสั้นๆเนี่ยนะครับมีอายุที่ยาวนานขึ้นนะครับโรยน้ำตาลลงไปครับแล้วก็เคล้านะครับให้ทุกอย่างเข้ากันดีครับสเต็ปต่อไปครับการที่จะยืดอายุเขาได้จะต้องทำให้ข้างในเนี่ยแห้งสนิทครับผมเปิดเตาอบไว้ที่70 องศาเซลเซียสนะครับแล้วเราก็นำชูโรป๊อปจัดเรียงลงบนถาดแบบนี้นะครับกระจายครับ
เสร็จแล้วนะครับก็นำเข้าอบครับ70 องศาเซลเซียสอบนานนิดนึงครับ2 ชั่วโมงครับครบ2 ชั่วโมงนะครับผมต้องบอกว่าสีจะไม่เปลี่ยนนะครับเพราะเราใช้ความร้อนในการอบเนี่ยค่อนข้างต่ำครับออกมาหน้าตาจะแทบเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะครับแต่ต้องลองดูนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือคือว่ามันกรอบมากครับก่อนที่เราจะเอาไปใส่ในกล่องสุญญากาศหรืออะไรก็ตามนะครับเราต้องทิ้งให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องก่อนครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของชูโรนะครับชูโรป๊อปครับตัวสุดท้ายนะฮะที่ผมจะใช้แป้งชูเพสทรีแบบที่เอาไปทอดได้มาประดิษฐ์เป็นขนมอีกตัวหนึ่งนะครับขนมตัวนี้สร้างสรรค์โดยเราเองไม่มีใครทำนะครับชื่อชูโรเค้กครับผมจะทำให้เป็นแผ่นแบบใหญ่ๆนะครับที่เราต้องเปลี่ยนแปลงนะครับไม่ใช่สูตรครับแต่เราต้องเปลี่ยนแปลงหัวบีบครับจากหัวบีบชูโรทั่วไปเราเปลี่ยนมาเป็นหัวบีบที่เป็นรูๆอย่างเงี้ยครับเหมือนฝักบัวอาบน้ำนะครับซึ่งเขามักจะใช้ในการทำขนมที่ชื่อว่ามองบังนะครับเอาไว้แต่งหน้าเค้กด้านบนเอาแล้วล่ะน้ำมันความร้อนเท่าเดิมเลยครับแต่เวลาที่เราใช้ทอดเนี่ยครับจะน้อยกว่าเดิมฮะสาเหตุที่น้อยกว่าเดิมเพราะว่าเส้นเล็กนะครับเราบีบโรยลงไปนะครับเราทอดทีละแพรนะครับเวลาโดยรวมที่เราใช้สักประมาณ3 นาทีครับเมื่อผ่านไปครึ่งทางนะครับสักนาทีครึ่งนะฮะเราก็กลับด้านครับผมทอดให้กรอบดีทั้ง2 ด้านครับจะสังเกตดูนะครับในจังหวะที่น้ำมันเริ่มนิ่งขึ้นเนี่ยครับแปลว่าความชื้นของตัวแป้งก็ลดน้อยลงกรอบนะครับผมตักขึ้นมาเลยครับแล้วเราก็นำออกมาเสด็จน้ำมันพักไว้นะครับต่อ1เซิร์ฟวิ่งหรือต่อ1ที่เสิร์ฟเนี่ยนะครับผมจะทำสักประมาณ2 แผ่นะครับบีบลงไปเลยครับละที่หนึ่งเราก็เสิร์ฟสัก2 แผ่กำลังสวยนะครับและสำหรับชูโรเค้กนะครับผมเสิร์ฟกับครีมสดเล็กน้อยครับผลไม้ที่เราชอบนะครับสตรอเบอรี่ราสเบอร์รี่มะม่วงผลไม้แบบไทยๆผลไม้แบบฝรั่งได้หมดเลยนะครับโรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับและนี่ก็คืออีกหนึ่งรูปแบบนะครับที่เราดัดแปลงจากแป้งชูโรหรือแป้งชูเพสทรีแบบที่ใช้ทอดมาเป็นขนมที่มีชื่อว่าชูโรเค้กครับขนมที่เรียงรายอยู่ข้างหน้าผมนะครับทำจากแป้งตัวเดียวกันมีการดัดแปลงนิดหน่อยให้เป็นแบบทอดแล้วก็แบบอบนะครับวางอยู่ข้างหน้าครับใช้เวลาไม่นานครับและนี่ก็คือบทเรียนในวันนี้ที่ผมนำมาฝากคุณให้ลองทำกันที่บ้านครับกับบทเรียนของชูเพสทรีครับและสำหรับคู่มือรายละเอียดการเรียนการสอนในวันนี้นะครับคุณผู้ชมนักเรียนสามารถดาวน์โหลดออนไลน์ได้ตามรายละเอียดดังนี้เลยครับ